ซซ่าพากินพามากินก๋วยเตี๋ยวครับฮ้อนๆแบบนี้ต้องกินก๋วยเตี๋ยวครับมาครับมาอันนี้ผมปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเหลือใส่พริกอย่างเดียวครับมาครับมากินก๋วยเตี๋ยวกันแซ่บครับเดี๋ยวจะหาว่าผมกินบ้าย่องก็แม่นเด้อครับผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าบ่เผ็ดปานใดดอกประมาณพริก1 ช้อนเท่านั้นเองผมก็กินแบบนี้ของผมเป็นประจำนะครับอืมก๋วยเตี๋ยวดูดน้ำเบิดแล้วส่วนสิได้ถ่ายคลิปโอ้ยส่วนสิได้กินพี่น้องเอ้ยส่วนสิได้แต่ละคลิปยากขนาดส่วนสิได้เอาโอ้หมุนซ้ายหันขวาอยู่หั่นมาครับมาโอ้หลายยายห่างอยู่ทางไหนมากินก๋วยเตี๋ยวกันครับอืมเพราะสิกินแน่ก็ได้
คุณพ่อเหงื่อออกแล้วขออนุญาตนะคะฉันเหงื่อให้พ่อได้ป่ะก็ได้ป่ะร้อนมากอากาศร้อนอากาศร้อนโอ้วันเผ็ดครับแล้วมาตักก่อนยังเป็นปลาอยู่แซ่บครับแซ่บพอได้กินโดนนะก็ขอขอบคุณครับทุกท่านกิริยาใดบ่สุภาพวาจาใดบ่สุภาพ
บ่สุภาพเทปจาก็ขอโทษขออภัยเด้อครับโอ้แซ่บๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย